นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับวันนี้เราเข้ามารีแคปกันนะครับผมกับปาฏิหาริย์รักร้อยปี Century of Love นะครับผมโอ้ยเรื่องราว EP นี้2 EP นี้ไม่ใช่ว่า EP นี้3กับ4นะครับผมมันแบบมันมีอะไรให้พูดถึงเยอะมากๆนะครับผมเพราะว่ามันมีประเด็นตั้งแต่ EP 3ลากมาจนถึง EP 4ต้องแบบว่ามันมีอะไรที่เรารู้เพิ่มเติมแล้วก็ที่สงสัยเพิ่มแล้วก็อยากรู้เพิ่มเติมแต่อยากพูดตัวอย่าง EP ก่อน EP หน้าก่อนละกันนะว่าตัวละครนั้นมาแล้วนะฮะว่าก็ว่าน้องปอนเขาจะแบบว่ามาบทหม่อมเจ้าตอนอดีตถูกไหมฮะตอนนี้เขากลับมาแล้วเป็นคุณหมอเหมือนกันนะฮะเป็นหม่อมแล้วแค่เป็นหมอนะฮะซึ่งเขาจะกลับมาในตอนต่อไปซึ่งคิดว่าทำให้เรื่องมันมีสีสันขึ้นเพราะว่าคือคนที่ยิงคุณวาดตายถูกปะเขาก็ต้องกลับมาในวงโคจรสังสารวัตรนี้เหมือนกันเพื่อจะให้เรื่องมัน complete แล้วก็กลับทุกคนที่มันเคยเกิดเหตุการณ์หรือเป็นต้นเหตุให้คุณวาดตายมันต้องกลับมาเจอกันใหม่แล้วก็คิดแล้วว่าแบบทำไมเห็นแบบดูน้องปอนน่าจะเป็นตัวละครหลักไงไม่น่าจะมีบทแค่เป็นเหมือนแขกรับเชิญแค่นั้นจริงๆด้วยเป็นบทหลักแล้วคิดว่าก็คือเป็นแฟนเก่าของตัววีด้วยนะครับผมเพราะวีเขาเคยพูดเขาวีใน EP เนี่ยเขาพูดมาแล้วว่าตัวเขาเขาเคยมีแฟนทั้งผู้หญิงและผู้ชายมาก่อนแล้วเขาเคยมีอะไรกับผู้ชายมาก่อนด้วยแล้วแฟนเก่าของคนนั้นจะเป็นหมอคนนี้แหละทีเนี้ยหมอเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมแล้วอีกอย่างหนึ่งรู้สึกว่าหมอดูคุ้นๆหน้าเหล่าจั่วกงของเราด้วยเป็นไปได้ไหมว่าหมอจะได้ความสามารถในการระลึกชาติกลับมาด้วยถึงถ้าได้เนี่ยเขาก็ต้องแค้นเหล่าจั่วกงมากๆในความรู้สึกของเขาในตอนนั้นที่เขาเห็นภาพในอดีตหรือตอนแบบว่าภาพใน100 ปีที่แล้วถูกปะอันนี้ทำให้เรื่องมันเข้มข้นขึ้นและมันดูซับซ้อนขึ้นไปอีกนะครับผมและเขาอาจจะตกหลุมรักตัววีมากๆเช่นกันแล้วก็อยากจะกลับมาคบกับวีใหม่โดยที่ไม่ยอมเหมือนเป็นตัวกันท่าเหล่าโจโกงของเราไม่ให้รักกับวีนะฮะทีนี้ก็หรืออีกอย่างหนึ่งอาจเป็นตัวกระตุ้นก็ได้ให้เราโจกรู้สึกว่าฉันต้องทำอะไรกับวีแล้วเพราะไม่งั้นเดี๋ยววีจะหลุดลอยไปก็คิดว่ามันก็ทำให้เรื่องมันมีสีสันแล้วก็มีคอนฟ lict เพิ่มมากขึ้นโอเคอันนั้นคือตัวอย่างของ EP หน้าเดี๋ยวค่อยมาคุยกันแล้วค่อยมาดูกันตอนที่ EP นั้นออนแล้วเดี๋ยวมาคุยกัน EP นี้ก่อนนะ3กับ4ก่อนนะจริงๆ3กับ4มันมีอะไรรู้เพิ่มขึ้นบ้างเราคุยกันอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวค่อยไปคุยถึงตัวละครนะฮะเรื่องราวมันเกิดขึ้นก็คือว่า EP 3เนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่กำลังจะเล่าเรื่องของว่าตัวละครเนี่ยมันเริ่มรู้สึกผิด
นะครับผมตัวของเราจั่วโกงของเราเนี่ยอาซานเนี่ยเขารู้สึกผิดนะครับผมกับตัวของวีที่เขาแบบตวาดใส่ไปอีกรอบก่อนนะเขารู้สึกว่าแบบก็สงสารเขานะคิดถึงเขานะแล้วก็ดันเข้ามานะครับผมดันไปสถานที่ไปโรงงิ้วแล้วก็ดันเจอเหตุการณ์ที่เหมือนกับว่าตัวเองดันไปเป็นเด็กในช่วงกลางวันนะฮะทั้งที่แบบยังไม่มืดเลยยังไม่ใช่คืนเดือนดับเลยกลายเป็นเด็กลงไปมันอาจจะเกิดจากการที่เหมือนกับว่าตัวเขาพลังของหินเนี่ยมันเริ่มออกฤทธิ์มากขึ้นมันเริ่มใกล้100 ปีมากขึ้นมันก็เริ่มให้ตัวพลังของตัวเขาต้องรักษาตัวเร็วขึ้นพลังมันเริ่มอ่อนลงทำให้ตัวเขากลายเป็นเด็กเร็วขึ้นอันนี้เป็นแค่ทฤษฎีที่ตัวของซีรีส์เขาพยายามจะตั้งขึ้นมาแต่ทีเนี้ยมันก็เป็นเหตุการณ์ว่าเขาเป็นเด็กเสร็จแล้วเนี่ยตัวของวีก็เข้ามาเจอแล้วก็มาพร้อมๆกับคนร้ายเหมือนกันเพราะคนร้ายดันรู้ด้วยว่าเด็กคนนี้ก็คืออาซานนั่นแหละมันกลายเป็นเด็กได้สิ่งนี้คือสิ่งที่ต้องเมนชั่นนะฮะเพราะอะไรเพราะว่าแสดงว่าคนร้ายสืบเรื่องของอาซานมาเยอะพอสมควรเลยนะถึงรู้ว่าเด็กคนนี้กับอาซานเทลนี้เป็นผู้ใหญ่เนี่ยเป็นคนเดียวกันซึ่งคนอื่นเนี่ยไม่รู้เลยนอกจากคนในบ้านเท่านั้นถูกปะมันเป็นไปได้ไหมว่าไม่ใช่แค่เขาสืบแต่มันต้องมีคนในบ้านนั่นแหละที่เป็นพวกเดียวกับคนที่ต้องการมาขโมยเราเลยยังเชื่ออยู่ว่าสุชาติเนี่ยเป็นพวกเดียวกับคนที่มาขโมยนะฮะเป็นพวกเดียวกับยังไม่รู้ชื่อตัวละครตัวนั้นเลยที่นั่งรถเข็นเนี่ยพี่ต้นเล่นคือเราไม่รู้แต่คือรู้ว่าตัวละครที่ต้องการหิน5 สีเนี่ยกับฝั่งกับคุณสุชาติเนี่ยเป็นพวกเดียวกันเราคิดว่าอย่างนั้นเพราะฉะนั้นมันเลยมีการว่าได้ข้อมูลลับจากสุชาติมาเพราะสุชาติอาจจะเป็นคนที่รู้อยู่แล้วว่าตัวของเหล่าโจกงจะเล็กลงเมื่อคืนเดือนดับมันถึงรู้ข้อมูลตรงนี้ไปถึงหูคนร้ายหรือหูคนที่ต้องการศิลา5 สีเพราะฉะนั้นถ้าแค่สังเกตมันไม่ทันจะรู้เลยเป็นเด็กถูกป่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนเป็นเด็กเขาอยู่แต่ในห้องไม่อยู่แต่ในบ้านมันไม่มีทางที่จะรู้ว่าการโดนศิลา5 สีคืนเดือนดับจะกลายเป็นเด็กได้เราเลยคิดว่าอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เราตั้งข้อสงสัยไว้ก่อนว่ามันเป็นจุดหนึ่งที่รู้สึกว่าหรือแล้วจริงๆแล้วคนร้ายเขารู้จักคนไหนและมีคนไหนที่ไปร่วมมือกับคนร้ายหรือเปล่าอันเนี้ยคือสิ่งที่น่าสงสัยทีนี้สุดท้ายก็สู้กันนู่นนี่นั่นนะฮะวีก็เอาตัวรอดมาได้แล้วก็พาน้องคุณหนูหนีมาได้แล้วก็พาไปส่งที่บ้านซึ่งส่งที่บ้านปุ๊บเนี่ยก็เลยรู้ว่าตัวของหนูคนนี้อยู่ที่บ้านหลังนี้ก็เลยโอเคแล้วก็มาหนูคนนี้ก็แอบอ้างอีกว่าผมชื่อซันนะครับเป็นน้องพี่ซานนะฮะสิ่งนี้แค่ไม่รู้ขึ้นมาแสดงว่าซานมันแปลได้หลายคำอย่างเงี้ยซานภูเขาก็ได้ซาน3ก็ได้คือสุดท้ายซานคำนี้มันแปลว่าพระอาทิตย์เพราะอะไรเพราะเขาเรียกแทนชื่อเล่นของตัวว่าซันแทนนะฮะเป็นซันนะครับเป็นน้องชายซานก็แสดงว่าความหมายเดียวกันซันที่แปลว่าพระอาทิตย์แสดงว่าซานคำนี้ก็แปลว่าพระอาทิตย์เหมือนกันเพราะจริงๆมันต้องดูว่าตัวเขาเขียนว่ายังไงเราไม่เห็นเขาเขียนว่าอะไรเนาะแต่ทั้งนั้นเราเลยไม่รู้ว่าซานแปลว่าอะไรนี่สงสัยอยู่ดูกับแม่ก็งงว่าแบบตกลงซานแปลว่าอะไรอะไรเงี้ยตกลงสุดท้ายซานแปลว่าพระอาทิตย์นะครับวันนี้โอเคทีนี้มันก็เกิดเรื่องเพราะว่าขณะที่ตัวเขาอยู่ที่นี่นะครับผมตัวของเด็กเนี่ยก็ขึ้นไปบนห้องไปเปลี่ยนทรงเปลี่ยนเสื้อสุดท้ายก็มีเสียงตะโกนร้องขึ้นมาเพราะว่ามันเกิดการกลับร่างก่อนเวลาอันควรเนื่องจากว่าเขาอยู่ใกล้ของตัววีก็คือคู่วาสนาเขาก็เลยสุดท้ายวีเนี่ยก็เลยเข้าไปในห้องเพราะกลัวว่าเด็กจะเป็นอะไรสุดท้ายไม่ได้เจอเด็กจ้ะเจออาโบจามะเจอเด็กเหมือนกันแต่เป็นมังกรน้อยมังกรน้อยหรือเปล่าจะเป็นมังกรใหญ่ก็ได้ก็ไม่รู้แต่ก็เข้าไปโบ๊ะบะมาจังหวะปุ๊บล้มปั๊บปุ๊บก็เป็นฉากแก้ผ้าของอาเหล่าโจกงอยู่นะคะแต่ก็อาจจะเป็นการแก้ผ้าที่เซ็กซี่ประมาณนึงแล้วพอล้มลงไปปั๊บอยู่ในโพสิชันที่เหมือนกับแบบตกใจลุกขึ้นมาก็สะดุดผ้าม่านอีกนะคะเอาผ้าม่านมาห่อตัวอีกเรื่องนี้จะเป็นอะไรกับการที่เอาผ้ามาห่อตัวฉันไม่เข้าใจนะเดี๋ยวก็ตั้งแต่ตอนแรกสุดตกลงมาก็ผ้าแดงคลุมอันนี้ก็เอาผ้าม่านห่อตัวเดี๋ยว EP 3เนี่ยแต่งงานเนี่ยมีผ้าปลิวมาห่อหน้าอีกคือแบบสุดยอดมากกับซีรีส์เรื่องนี้คือเก่งกับการเล่นผ้ามากกระเทยต้องเล่นผ้าแต่นี่ไม่ใช่กระเทยนี่เป็นอาเหล่าโจกงสุดท้ายก็ล้มอิเลน่าตกลงไปในอ่างล้างอ่างแช่น้ำนะครับผมก็คือตกลงไปปุ๊บทุกคนวิ่งกรูขึ้นมาดูหมดถึงเห็นฉากแล้วว้าวตกลงนี่เราเจอกงจะเอาตั้งแต่กลางวันเลยเหรอจ๊ะไม่ใช่ก็เป็นความเข้าใจผิดนะฮะสุดท้ายก็เราเจอกงก็ไม่โอเคแต่ก็มีการไปปรึกษาเต่าก็เลยบอกว่ามันแปลกๆแล้วทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะทำไมถึงอยู่กลายเป็นเด็กตอนกลางวันได้เต่าก็เลยต้องถามว่าขอไปเข้าทรง
เจ้าแม่หนีวานิดนึงก็เลยแบบมีการแบบว่าอารมณ์เหมือนเข้าทรงนะฟิลเข้าทรงเนาะก็คือเขาบอกว่าขอคำวินิจฉัยฟิลลิ่งแบบนั้นนั่นคือให้เจ้าแม่มาเข้าที่มือสั่นเลยแล้วก็เขียนตัวอักษรอะไรมาก็ไม่รู้เหมือนจะอ่านรู้เรื่องแต่ทีไม่เข้าเต่าอ่านรู้เรื่องอยู่คนเดียวเก่งปะล่ะเก่งจนฉันเนี่ยฉันเรียนหมอดูมาฉันเป็นแบบเรียนวิชาหลายวิชามาฉันรู้สึกแบบเต่ามาสอนวิชาฉันหน่อยฉันอยากเรียนวิชาของเธอคืออะไรเป็นศาสตร์จีนแบบโอ้โหจับยามรู้หมดทุกอย่างรู้กระทั่งว่าสื่อสารกับเจ้าแม่หนิวาเป็นองค์เจ้าได้คือแบบองค์ลงเราไม่เก่งละกันเอาเป็นว่าขอเรียนวิชาจับยาแล้วก็มันละเอียดเหลือเกินเลิศมากวิชาของอาจารย์เต่าเนี่ยแต่สุดท้ายก็คือรู้ว่ามันเป็นการบอกว่ามันใกล้เข้ามาแล้วถ้าเธอนะไม่เอาคู่วาสนาอยู่ด้วยใกล้ๆมันก็จะมีปัญหาได้ก็เลยสุดท้ายก็เลยออกความเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาซานควรจะเอาอาวีมาอยู่ใกล้ก็เลยคิดขึ้นมาว่าหรือจริงๆมันควรต้องผูกดวงด้วยวิธีการแต่งงานอาจจะเป็นการแต่งงานหลอกๆแหละแต่เป็นการผูกดวงต่อเจ้าแม่หนีวาให้เห็นตรงหน้าว่าจะมีการมั่นหมายสัญญากันนะว่าจะแต่งงานกันซึ่งก็เลยเป็นเหตุให้ตัวอาซานเนี่ยต้องออกไปขอตัวของอาวีมาแต่งงานด้วยพอไปถึงห้องก็เหมือนกับว่าเขาก็เหมือนรออยู่แล้วนะก็เลยแบบว่าจะคุยอะไรก็ได้แต่ขอต้องเลี้ยงเบียร์ผมก่อนเพราะยังโกรธอยู่ยังงอนอยู่ก็เลยกลายเป็นสุดท้ายก็คือเลี้ยงเบียร์กินไปหลายแก้วก็เลยเผยออกมาว่าจริงๆแล้วตัวเขาเป็นยังไงในอดีตนะฮะแล้วทำให้เรารู้อดีตของตัววีมากขึ้นจริงๆพี่อาจจะรู้3-4มาลงด้วยกันแล้วกันนะว่าอดีตจริงๆเขาลำบากมากนะฮะก็คือเหมือนกับว่าอยู่กับยาย2คนพ่อแม่ไม่มีแล้วโดนเพื่อนล้ออะไรอย่างเงี้ยแต่ยายก็รู้สึกว่าอยากจะ protect หลานคนนี้ด้วยการที่โอเคให้มันยืนด้วยตัวเองได้ให้มันแข็งแกร่งได้เป็นแค่ยายขายพวงมาลัยเพราะฉะนั้นเงินก็ไม่ได้เยอะกว่าจะเก็บได้ก็ไปเล่นหวยลุ้นว่าวันนึงฉันจะได้รางวัลที่1เผื่อจะได้มาทำให้ชีวิตของพวกเราดีขึ้นอะไรเงี้ยตัวหลานเองก็พยายามจะหาอาชีพเสริมเพื่อจะมาช่วยคุณยายแม้กระทั่งสอบโรงเรียนที่ดีๆผ่านก็ไม่มีเงินเรียนนะฮะก็ทำให้เป็นประวัติที่บอกว่ามีประวัติเสียเพราะว่าเขาไปโดนหลอกให้เปิดบัญชีม้านู่นนี่นั่นบัญชีผ่านเงินก็โดนตำรวจจับนะฮะทั้งที่จริงตัวเองไม่ได้เป็นคนทำผิดอะไรงั้นสิ่งนี้ก็คือสิ่งที่เราบอกว่าจริงๆประวัติเขาที่มันมีความด่างพร้อยมันเกิดจากการที่เขาเข้าใจผิดหรือเขาถูกหลอกให้ไปทำนะแต่ถามว่าเขาต้องการเงินไหมต้องการเพราะว่าชีวิตเขาลำบากมาตลอดเนาะเพราะฉะนั้นตอนนี้นึกถึงว่าคนชีวิตลำบากเงินก็คือสิ่งที่เป็นที่ตั้งอย่างแรกรวมถึงคนที่เขารักนั่นคือคุณยายที่อยู่กับเขาสุขภาพของยายก็คือมาคู่กันระหว่างเงินกับสุขภาพเพราะว่าถ้าไม่มีเงินก็รักษายายไม่ได้แต่ตอนนี้มีเงินยังไงก็รักษายายไม่ได้เพราะว่ายายถูกวินิจฉัยแล้วว่ามันเป็นขั้นรุนแรงแล้วไม่ตอบสนองต่อยาแล้วฉะนั้นสิ่งที่จะช่วยได้ก็คือศีล5 สีแต่ตอนแรกเนี่ยวียังไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนก็มาแต่งงานกันไปนู่นนี่ทำพิธีไปก็ได้ค่าจ้างด้วยเนาะก็ต้องเอาเนาะก็มาแต่งงานกันซึ่งในพิธีแต่งงานเนี่ยสำหรับเรารู้สึกว่าแบบเขาก็ทำแบบเรียบง่ายเนาะอารมณ์แบบนั้นแต่ในพิธีแต่งงานเนี่ยมันมีการพูดถึงประเด็นหลายๆประเด็นขึ้นมาอารมณ์เช่นเหมือนว่าตัววีเข้ามาวิ่งเข้ามาแล้วก็บอกว่าตกลงนี่ผมต้องเป็นหาเพื่อนมาด้วยชื่อต้นนะคะต้นจะเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวหรือไม่ใช่เพื่อนเจ้าบ่าวนะหรือจะเป็นเพื่อนเจ้าสาวมันก็ตลกดีนะแต่มันตลกมันทำให้เราได้คิดนะว่าว่ะเวลาผู้ชาย2คนแต่งงานกันเราควรใช้นิยามว่าอะไรดีล่ะผู้ชายคนที่1แต่งกับคนที่2เข้าใจได้แต่พวกเพื่อนเพื่อนอะไรเพื่อนเจ้าบ่าวทั้งคู่เหรอใช้คำว่าเพื่อนเจ้าบ่าว1เพื่อนเจ้าบ่าว1เพื่อนเจ้าบ่าว2คือเราคิดไปไกลถึงขั้นเหมือนกับว่าอาจจะเคยไปorganize งานแต่งงานนะแต่ไม่เคยไปorganize งานแต่งงานที่เป็นชายรักชายหรือหญิงรักหญิงก็เลยไม่รู้สคริปต์ว่าเวลาจะแบบ call wall เรียกกันว่าเพื่อนเจ้าบ่าว1 stand by เพื่อนเจ้าบ่าว2 stand by อาจจะต้องใช้แบบนี้เนาะเพราะว่าไม่รู้ใช้คำว่าอะไรมันจะเพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าสาวเหรอหรือเพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนนายบ่าวมันก็ไม่ได้มันก็ต้องเจ้าบ่าว1เจ้าบ่าว2แหละแต่มันต้องแบบมันก็ต้องล็อกกันดีว่าคนไหนคือเจ้าบ่าว1คนไหนคือเจ้าบ่าว2อะไรเงี้ยก็ยากนิดนึงก็เลยคิดถึงบียอนเกินไปนิดนึงอันนี้คิดเพราะว่าสมรสเท่าเทียมมันผ่านเนาะกฎหมายนี้แสดงว่ามันใกล้จะมีชายกับชายแต่งงานกันแล้วมีสิทธิอนาคตต้องจัดorganize งานแต่งฟีลลิ่งแบบนี้ต้องคิดไปก่อนว่าจะใช้สื่อว่ายังไงดีนะแต่ถ้าสมมติตัวลูกค้าเองหรือตัวของวีเขาสามารถจะรับบอกว่าผมเป็นเจ้าสาวก็ได้ก็โอเคไม่ติดก็โอเคเพื่อนเจ้าบ่าวหรือเพื่อนเจ้าสาวเหมือนเดิม ทีนี้เป็นยังไงต่อครับผมก็คือว่าพอตัวเขาตอนที่เขารับรู้สภาพความเป็นอยู่ของวีเนี่ย
ตัวของซานก็รู้สึกสงสารวีขึ้นมาด้วยส่วนหนึ่งเพราะเขารู้สึกว่าภาพที่มันกลับไปในอดีตคือตัวเขาได้รับความช่วยเหลือนะฮะจากคุณวาดแล้วเขาก็ถูกคนอื่นมองว่าเป็นคนไม่ดีเหมือนกันถูกคนอื่นเข้าใจผิดว่าเป็นอั้งยี่ทั้งที่จริงเนื้อแท้เขาไม่ได้เป็นคนแบบนั้นมันทำให้เขารู้สึกเห็นอกเห็นใจตัววีมากขึ้นมันทำให้การแต่งงานครั้งนี้มันเลยเหมือนเป็นกึ่งสมัครใจกึ่งโดนบังคับแต่อีกใจหนึ่งก็กึ่งใจอ่อนจริงๆก็ฟีลลิ่งก็ชอบเขาอยู่แล้วอยากจะแต่งกับเขาด้วยฟีลลิ่งมันเป็นแบบนั้นมันเลยปนๆกันอยู่ซึ่งถามว่าไอ้ความปนๆตัวเนี้ยทำไปดูออกเพราะว่าน้องๆเล่นดีคุณน้องๆเล่นดูแบบว่ามันมีความสับสนมันมีความแบบคิดแล้วคิดอีกสายตามันดูมีความสั่นไหวเวลาอยู่มันคือมันไม่ได้แบบว่าโมเมนต์นี้เครียดโมเมนต์นี้รู้สึกว่าเขารักอยู่โมเมนต์นี้รู้สึกว่าเขาอยากจะบอกความรู้สึกในใจออกไปมันจับได้เลยขนาดนั้นสมมติว่าเขาเล่นละเอียดพอสมควรรู้สึกว่าตรงนี้คือสิ่งที่อยากจะชมว่าเล่นละเอียดมากทีนี้เป็นยังไงบ้างก็จะมีการเปรียบเปรยชอบฉากหนึ่งมากๆฉากที่เหมือนกับว่าเขาพูดว่าเนื้อคู่ของฉันคือคุณวาดเนี่ยก็ต้องเรียบร้อยสูงส่งดูสวยแล้วตัวของวีเองก็เคลมว่านั่นคือผมหมดเลยคือจะเอาเขาจ้างฉันต้องแต่งงานนั่นคือผมหมดเลยแล้วชอบความที่แบบโดนด่ากราดเป็นแรปนะฮะตลกมากซึ่งสุดท้ายด่าไปก็คือฟังไม่ทันแต่ก็รู้ว่าเจ็บอะไรอย่างนี้สุดท้ายวีก็บอกว่าถ้าว่าขนาดนี้ก็ไม่ต้องมาจ้างก็ได้นะสุดท้ายก็ต้องยอมอยู่ดีก็ใจหนึ่งมันก็รักอีกใจหนึ่งก็ต้องใช้เงินอีกใจหนึ่งก็เจ็บปวดก็ต้องจ้างอยู่ดีสุดท้ายก็ได้มานะครับผมทีนี้ก็แบบว่าชอบอีกซีนหนึ่งตรงที่ว่าพอหลังจากนี้มันจะมีฉากที่ไปเจอคุณยายแล้วเขาบอกว่าเนี่ยที่เขาเปลี่ยนให้คุณยายมารักษาที่ดีขึ้นได้เนี่ยเพราะว่าตัวเขาได้เงินค่าจ้างมาจากการที่เหมือนกับว่ามีคนเหมือนให้สินสอดแล้วกันเนาะเขามาจ้างเราไปแต่งงานปลอมๆอย่างเงี้ยหนุ่มคนนั้นที่เราเคยเล่าให้ยายฟังยายก็ถามว่ายายไม่สนใจประเด็นนี้ยายสนใจแค่ว่าเขาน่ารักไหมเขาเป็นยังไงแล้วเขาแต่งงานกับลูกก็ดีใจสิเป็นงานแต่งเป็นเรื่องมงคลถึงจะเป็นเรื่องหลอกๆก็ไม่เป็นไรขอให้แต่งกันไปก่อนชอบ mindset ของยายมาก และอีกอย่างหนึ่งคือความ mindset ของยายคือเหมือนกับว่าถามหลานไปตรงๆว่าถ้าเขาไม่ชอบเราแล้วเราชอบเขาหรือเปล่าเราก็แบบเขินแหละคิดไม่ออกว่าชอบไม่ชอบแต่ไม่รู้แหละแต่เอาผ้าเช็ดเท้ายายมาเช็ดหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือเขินไปเรียบร้อยแล้ว ก็แสดงว่ามันมีเขาอยู่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวของวีเองก็ชอบพี่ซานอยู่แล้วส่วนซานเนี่ยจะไม่ได้ชอบวีขนาดนั้นนะมันถือเป็นเรื่องของการศึกษาอารมณ์เหมือนกันว่าตกลงแล้วฉันจะชอบผู้ชายได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นความรู้สึกของการก้ำกึ่งแต่สำหรับเราในมุมตอนนี้รู้สึกว่าตัวของวีดูเหมือนจะชอบซานลึกๆอยู่นะครับผมแล้วก็รู้สึกประทับใจเอ็นดูอยากจะเข้าใกล้ๆอะไรเงี้ยเลยยอมหลายๆอย่างเหมือนกันให้กับตัวซานทีนี้มาถึงตอนแต่งงานเนี่ยก็ต้องแบบว่ามีคนนู้นคนนี้มาเนาะคนที่ห้ามการแต่งงานก็คือคุณสุชาติเนี่ยมันมีพิรุธนะอยากจะใช้เสียงคุณพยูนว่าเธอดูมีพิรุธนะสุชาติเพราะอะไรสุชาติมันดูอยากจะได้เงินมันหิวเงินมันจะมีฉากที่เหมือนกับคุยกันบนเรื่องแต่งงานใช่ไหมหรือคุยกันอะไรเงี้ยก็จะมีความแบบว่าใส่ตาที่เหมือนกับตัวของคุณสุชาติเนี่ยเขาไม่โอเคเขาอยากจะแบบบอกเราโจกงว่ารอก่อนเนี่ยเขาจะหาคู่มาให้มันเป็นคนที่วาสนาเขากำลังจะเจอแล้วพูดไปถึงการสืบประวัตินะครับผมของบ้านของวาดว่ายายเขาไปอยู่ที่เชียงรายแต่ปู่เราโจโกก็ไม่เชื่อนะว่าจริงเหรอฉันได้ยินว่าเขาอยู่ที่เพชรบุรีแล้วหลังจากก็ไม่ได้ยินอีกเลยเขาทำไมอยู่ดีมูฟไปเชียงรายได้ซึ่งเราจะเห็นสายตาล็อกแรกมากของสุชาติแสดงว่าจริงๆโกหกไปก่อนฟีลลิ่งแบบนั้นนะฮะซึ่งพอเป็นแบบเนี้ยมันทำให้เห็นว่ามันยิ่งชัดเข้าไปอีกว่าสุชาติมีความเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้แน่นอนมันมีความเกี่ยวกับการที่อยากได้สมบัตินี้แน่นอนนะครับผมเพราะฉะนั้นก็เล็งสุชาติไว้ได้เลยแต่สุชาติจะเป็นพวกเดียวกับผู้ร้ายหรือเปล่าอีกฝ่ายนึงเนี่ยเรายังไม่แน่ใจต้องรอดูก่อนโอเคทีเนี้ยมันก็จะมีเรื่องของพอถึงงานแต่งงานเนี่ยเป็นการแต่งงานเกิดขึ้นมันก็จะมีโมเมนต์น่ารักของงานแต่งงานเราใส่ชุดแดงมาคู่กันแต่งงานซึ่งแต่ละคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปู่นะแม่รัฐนะครับผมหรือว่าจูเนี่ยทุกคนเชียร์หมดชอบมันเหมาะสมกันเหลือเกินนู่นนี่นั่นนะฮะแต่ส่วนเรารู้สึกว่าความเหมาะสมจะไม่เหมาะสมอะไรไม่เท่ากับการที่ว่าผ้าแดงมันปลิวมาใส่หัวแม่หนีบเอาชุดคู่นี้เลยมันลงใส่หัวป๊าบแล้วก็เปิดขึ้นมาเหมือนกับว่าเปิดผ้าเจ้าสาวอะไรอย่างนี้คาราฟ้าดินอะไรก็ว่าไปซึ่งส่วนเรารู้สึกว่าคนทำบทหรือคนดีไซน์ฉากฉลาดที่เอาเหมือนให้ผ้าปลิวลงมาแล้วก็คุมหัวคือเก่งคือคิดได้ส่วนเรารู้สึกว่าเก่งว่ะคิดได้ไงวะให้มันมีฟิลเหมือนกับเปิดหน้าเจ้าสาวอะไรเงี้ยถือว่าชมนะตัวนี้เก่งมาก
ทีเนี้ยพอหลังจากแต่งงานเสร็จรับเงินมารับขนมนมเนยกลับบ้านไปกับต้นมาเป็นฐานะเพื่อนเจ้าบ่าวสุดท้ายออกไปปุ๊บเจอคนร้ายนะครับผมเข้ามาอยากจะทำร้ายตัวของวีซึ่งคนร้ายคนเนี้ยมันไม่ใส่หน้ากากแล้วตัวของวีเองก็จำบอกว่านี่มันคือคนที่เขาทำร้ายเรานี่หว่าแต่สำหรับพี่แฮมคิดว่าอาจจะไม่ใช่คนนั้นน่ะคือแก๊งที่มาทำร้ายมันคือแก๊งที่เจอที่ลงนิ้วถูกปะอันนั้นใช่แต่ตอนที่คนที่จะมาแทงวีให้ตายเราว่าอีกกลุ่มหนึ่งไม่ใช่แก๊งเดียวกันทำไมถึงคิดแบบนั้นเพราะรู้สึกว่ามันมีการปิดหน้ากับไม่ปิดหน้าฉะนั้นไอ้ที่ไม่ปิดหน้าเนี่ยเราว่าคนที่จ้างมันต้องเป็นคนที่เหมือนแบบรู้จักสเกจดูรู้จักอะไรดีมันถึงจ้างคนแบบนี้ได้ก็เลยคิดว่าคนที่จ้างให้มาฆ่าวีก็คือสุชาตินี่แหละคุณสุชาติเนี่ยของเราเนี่ยคิดว่าแบบโทรไปนู่นแบบมันต้องแบบเขารู้สึกคือมันต้องแบบมีลูกน้องตัวเองแล้วก็ส่งลูกน้องตัวเองมาฆ่าวีเพราะถ้าฆ่าวีสิ่งคนที่ได้ประโยชน์สูงสุดคือใครเขาเพราะถ้าฆ่าวีสำเร็จเนี่ยเขาก็ต้องหาเขาอ้างว่าเดี๋ยวเขาจะไปหาคนใหม่ให้เราโจกงหรือว่าแต่จริงๆแล้วเขาหวังให้เราโจกงตายไปซะแล้วก็เอาสมบัติมาเพราะฉะนั้นมันก็เข้าทางเขาสำหรับพี่นะพี่เลยมองว่าจริงๆแล้วเขาก็คือแค่แบบอ้างเรื่องพวกนี้เฉยๆก็เลยสิ่งที่จะกำจัดขวากหนามที่สุดมันคือการที่กำจัดตัววีซะดีกว่าถ้าไม่มีคู่มั่นแล้วไม่มีคนที่มาเป็นคู่กันแล้วเหล่าโจกงเขาก็จะป่วยง่ายขึ้นป่วยเร็วขึ้นเรื่อยๆถูกปะทรมานมากขึ้นแล้วก็ใกล้ตายในที่สุดแต่พอมีคู่เนี่ยมันก็ทำให้รู้สึกว่าเราต้องมานั่งลุ้นว่าตกลงจะคู่คนจะยังไงแล้วก็ถ้าเขาได้คู่กันขึ้นมาจะเป็นยังไงคือเราไม่ปล่อยให้มันเป็นอย่างนั้นดีกว่าเขาเลือกที่จะตัดไฟจากต้นลมเราคิดว่าคนที่รู้เรื่องแบบนี้ได้หรือคิดแบบเนี้ยมันต้องเป็นสุชาติเท่านั้นตัวร้ายจริงหรือตัวที่เขาขโมยหินเขาจะไม่สนใจเรื่องพวกนี้อยู่แล้วเพราะเขาไม่สนใจว่าจะตายหรือไม่ตายเขาไม่สนใจว่าแบบเก็บไปเพื่ออะไรแต่เขาแค่สนใจว่าแบบฉันจะเอาหินอย่างเดียวเพราะฉะนั้นคนละแบบจุดประสงค์ของผู้ร้ายคนละแบบกันเลยมองว่าอันเนี้ยสุชาติส่งมาทีนี้พอมาถึงตรงนี้เนี่ยก็รู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยแล้วแต่ก็การที่ตัวของวีโดนทำร้ายก็เป็นเหตุให้ตัวของซานเข้ามาช่วยเหลือก็ส่งลำมวยเก๊กไปนะครับผมลำแบบว่ามวยจีนไปสุดท้ายก็คือโจรหนีหมดแต่หนีหมดเนี่ยระหว่างนั้นก็คือหนีแบบน่ากลัวแล้วโดนบีบคอแล้วไอ้โจรมันก็เอามีดทิ่มคือแบบคงอึ้งยิงปืนไป3 นัดก็ไม่เป็นไรทิ่มเงี้ยไม่เป็นไรอีกซึ่งตรงนี้มันคือจุดที่แบบตัวละครของวีเนี่ยเห็นแล้วทำไมอยู่ดีแผลเขาหายไปสุดท้ายความจริงก็ต้องปรากฏนะครับผมให้กับวีรู้ด้วยว่าจริงๆแล้วซานอายุเป็น100 ปีแล้วมีพลังอะไรบ้าง1 2 3 4ว่าไปนะซึ่งวีก็ไม่ได้คาดคิดมาก่อนว่าจะรู้เรื่องแบบนี้หรือจะเข้าใจเรื่องแบบนี้นะแต่สิ่งที่เขาจดจ่อคือการที่ว่าเมื่อศิลามารักษาคนได้ก็ต้องสายยายเขาได้สินั่นคือสิ่งที่เขาหวังใครเขารู้สึกว่าตรงนี้มันน่าสนใจแล้วเขาอยากจะอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยกลายเป็นว่าพอเป็นแบบเนี้ยมันก็เลยเกิดเหตุการณ์ว่าอยากจะช่วยยายก็ต้องเข้ามาอยู่บ้านเขาเพราะจะสืบเรื่องถูกปะก็เลยหาเหตุการณ์ให้ตัวเองเข้ามาอยู่บ้านเขาให้ได้ก็เลยหาเรื่องย้ายเข้าบ้านเข้ามานั่นเองนะครับผมทีเนี้ยคนก็ไม่โอเคหรอกนู่นนี่นั่นตัวของซานเองก็ไม่อยากให้เขามาอยู่ที่นี่แต่สุดท้ายอาเต่าทุกคนในบ้านเชียร์เพราะอะไรเพราะว่าเวลาอยู่ใกล้กันแล้วสุขภาพร่างกายของเราโจกงมันดีขึ้นเพราะฉะนั้นเขาก็อยากให้ทุกคนเขาอยากให้อยู่ด้วยกันเพราะมันหายเร็วถูกปะแล้วตัวโจโกเองก็รับรู้ตรงนั้นได้เพราะว่าวันที่มาอยู่เนี่ยคืนแรกเนี่ยเราก็จะเห็นว่าตอนแรกเนี่ยมันก็จะมีความแบบ2ตัวละครเนี่ยไม่ว่าจะเป็นซานหรือตัววีจะไม่ค่อยได้ถูกกันเท่าไหร่ก็มีการคุยกันหนุนนี่นั่นอยู่ในบ้านเดียวกันเนาะแต่พอวีไปรู้ความลับมาจากตัวของจูเนี่ยก็จะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วตัวของคุณซานก็มีใจให้แต่ก่อนนั้นเขาไม่ได้คิดแบบนั้นเขาคิดแค่ว่าแบบซานไล่เขานู่นนั่นเขาขนาดที่ตอนที่เขาได้ยินซานเจ็บปวดเขาก็วิ่งเข้าไปใช่ไหมแล้วก็เอาตัวเข้าไปก่อนหรือให้เขาไปหนุนตักแล้วตัวของซานเองก็ดีขึ้นซานเองก็มาบอกกับเต่าซึ่งตัวเขาไม่รู้เรื่องอยู่แล้ววีเขาไม่รู้ว่าเขามีผลอะไรต่อตัวซานแค่ไหนอะไรเงี้ยแต่เขาแค่รู้ว่าตอนนี้ลึกๆซานอาจจะชอบเขาเพราะว่าตัวของจูก็ปั่นเก่งเหลือเกินเหมือนกันนะฮะก็เลยทำให้ตัวเขาไม่ได้มองในเรื่องของแบบอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับพลังของหินแต่เขามองแต่จุดประสงค์ว่าจะมาเอาหินแล้วก็ต้องคันเข้าใกล้เพราะวิธีการเข้าใกล้มันก็เลยกลายเป็นว่าเขาไปสนใจแต่เรื่องว่าเขารู้แล้วว่าซานชอบก็ต้องให้ตาชอบเขามากๆจะได้อนุญาตให้เขาเอาหินไปใช้ได้ก็เลยคิดไปแบบนั้นแทนสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือพอเห็น
ตัวของเหล่าโจกงเหล่าสนิทมากขึ้นซานก็รู้สึกว่าโอเคคนนี้มันมีพิเศษมันพิเศษกว่าคนอื่นๆแต่มันมาพร้อมพ่วงกับตอนที่ว่าตัววีเองก็รู้จักจูใช่ไหมว่ามันต้องยั่วอากงแล้วว่ะเพราะว่าวันนี้สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเรายั่วเขาได้เขามาชอบเราได้เราก็มีสิทธิ์ได้ก็เลยวางแผนยั่วปีศาจจิ้งจอกก็มีความแบบว่าไปถอดเสื้อยั่วๆในห้องเขาตอนกลางคืนอย่างนี้ให้เขาทายาหมองให้หน่อยแต่เหมือนกับเขาเหมือนจะรู้ทันเขาก็เลยไล่เราออกมาแต่จริงเขาไม่รู้ทันเขาแค่กลัวใจเขาเพราะรูปร่างเธอมันแบบว่าแอปดิกมากคือมันแบบว่าดึงดูดเขามากจนเขารู้สึกว่าถ้าอยู่ต่อไปมันจะทนไม่ได้แล้วก็เลยเอาโจกงก็เลยเตะออกมานะนอกห้องแล้วก็มานั่งรู้สึกว่าทำไมหัวใจเต้นรัวทำไมรู้สึกว่าชอบคนนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ดัดเก็บไปฝันเป็นปีศาจจิ้งจอกแล้วก็ฝันเปียกเลยจ้ะแตกเลยจ้ะก็เลยแบบเอาอีกแล้วเหมือนเดิมอีกแล้วเรียกเต่ามาปรึกษาเต่าก็รู้สึกว่าเรื่องเดิมอีกแล้วแต่ที่เต่ามามันไม่ได้เต่าไม่ได้แค่ปรึกษาเรื่องนี้แต่เต่าเอาศิลา5 สีใส่กล่องมาด้วยซึ่งเราคิดว่าอันเนี้ยของปลอมเพราะอะไรไหมเพราะว่าตั้งใจเอาของปลอมมาเป็นกับดักให้กับผู้ร้ายที่มายึดมารื้อบ้านเขารู้แล้วว่าเดี๋ยวผู้ร้ายต้องกลับมารื้ออีกก็เลยให้มันรื้อเอาของปลอมไปแล้วกันก็เลยตั้งใจแบบนั้นก็เลยเอาของปลอมมานะฮะซึ่งตรงเนี้ยก็เป็นสิ่งที่เหมือนกับว่าเรารู้สึกว่าพอเอามาคนที่เห็นก็คือวีก็พยายามจะไปเอามาให้ได้นะครับผมเพราะว่าวีได้กุญแจบ้านเฝ้าบ้านมาเฉยตอนที่ทุกคนถูกดึงออกไปซึ่งตรงเนี้ยก็ทำให้เห็นว่ามันง่ายขนาดนี้แสดงว่ามันเป็นของปลอมแต่จังหวะช่วงท้ายเนี่ยสิว่าทำไมอยู่ดีๆคุณปู่คุณถึงไปขึ้นรถตู้ป้ายแดงเฉยเลยแล้วมีคนแอบถ่ายส่งมาด้วยมันเหมือนเป็นกระบวนการเดียวกันเป็นพวกเดียวกันว่าส่งมาเตือนบอกว่าเนี่ยเป็นอย่างนี้นะแต่ไอคนที่ส่งมาจะรู้ข้อความรู้เมสเสจว่าส่งให้ใครส่งให้จูด้วยเพราะฉะนั้นคนที่ส่งมาก็น่าจะเป็นผู้ร้ายนั่นแหละถูกปะทีนี้ผู้ร้ายเอาตัวของปู่ขึ้นแต่ปู่ไม่ขัดขืนไม่วิ่งหนีไม่อะไรเลยแต่ยอมขึ้นโดยดุษฎีรู้สึกว่าแปลกๆเราคิดว่าที่ปู่ขึ้นรถไปมันอาจจะถูกกำหนดหรือบอกหรือคุยอะไรกันไว้แล้วก็ได้แล้วก็ขึ้นรถไปแล้วก็ถ่ายคลิปมานี่เรากำลังคิดบียอนไปถึงว่าจริงๆแล้วปู่ร่วมมือกับผู้ร้ายหรือเปล่านี่กำลังคิดแบบ2แบบนะสุชาติอยากได้สมบัติสุชาติอยากให้เหล่าโจกงตายฉันแค่ห้ามไม่ให้เจอวาดก็พออันนี้คือความคิดของสุชาติแต่ข้อมูลลับที่ผู้ร้ายรันรู้ว่าเฮ้ยมันเป็นเด็กได้เว้ยนู่นนี่นั่นมันมาจากปู่หรือเปล่าปู่เป็นผู้เดียวกับผู้ร้ายหรือเปล่าแล้วปู่ก็ทำมันขึ้นรถไปแล้วก็ให้คนถ่ายให้เหมือนกับโดนจับคิดได้นะฉันว่าคิดได้มันก็เป็นไปได้นะมันรู้สึกว่ามันต้องมีคนในรู้สึกว่าสุชาติมันชัดไปมันชัดว่าเป็นคนร้ายอยู่แล้วเรารู้สึกว่าถ้ามันจะเล่นอะไรอีกมันต้องให้เป็นคนในที่เป็นแบบนี้แหละคนในสุดเลยคนที่ไว้ใจที่สุดเนี่ยมันจะร้ายที่สุดกลัวจะเป็นแบบนั้นเพราะอะไรเรามีความตังหงิดใจตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าทำไมซานถึงเล่าเรื่องพวกนี้ให้กับคนในบ้านฟังแล้วก็ไว้ใจทุกคนเพราะว่าคิดว่าย่านมิตรของตัวเองแต่ละลืมไปหรือเปล่าว่าพลังมันไม่รู้มันคลุมเครือแล้วคนก็ต้องการพลังนี้มากยอมที่จะเจ็บแบบเขาหลายๆคนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันเป็นความลับที่มันอันตรายเกินไปที่จะบอกลูกหลานทุกคนเพราะถ้าลูกหลานรู้มันก็อันตรายกับเขาด้วยเหมือนกันเราเลยไม่เข้าใจว่าทำไมถึงแบบตั้งใจจะบอกไม่ยอมปิดแต่แรกอะไรเงี้ยเรื่องยังไม่ได้อธิบายตรงนี้แต่เขารู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยยิ่งคนรู้เยอะยิ่งคนรู้มากยิ่งมันรู้สึกว่าไม่น่าเชื่อไม่ปลอดภัยอะไรเงี้ยก็ตอนนี้ก็คือสิ่งหนึ่งรู้สึกว่าแบบโชคดีแหละเราว่าของจริงยังเก็บอยู่ในตู้นิรภัยที่เหมือนกับว่าในศาลเจ้าเพราะว่านั้นคือดูแน่นหนากว่าดูเข้ายากกว่าเยอะนะครับผมก็เลยคิดว่าน่าของจริงยังอยู่ตรงนั้นทีนี้รู้สึกว่าโดยรวมแล้วสุดท้ายมันก็ไปจบด้วยการที่ว่าพอทุกคนคิดว่าปู่โดนจับนะคนก็เลยออกจากบ้านไปหมดเลยฝากกุญแจเอาไว้ให้วีขึ้นไปบนห้องแล้วก็ต้องการจะไปเอาศิลา5 สีแล้วก็เจอด้วยอยู่ในกล่องแล้วก็ถือออกมาสุดท้ายเขากล่องเนี่ยวางเหมือนวางล่อเหมือนจะตั้งใจให้อยู่ในหลังหนังสือให้คนมาลื้อหนังสือแล้วก็เจอเราคิดว่ามันเป็นความตั้งใจแน่นอนความตั้งใจหลอกล่อให้รู้ว่าเป็นของปลอมทีนี้ตัวของวีเองก็เอากล่องมายังไม่ทันจะเปิดยังไม่ทันจะได้ถือออกไปจากห้องเลยเจอคนร้ายเข้ามาเสียบก่อนแล้วคนร้ายเนี่ยดูน่ากลัวเราคิดว่าคนร้ายมันก็คือพวกเดียวกันหมดเลยเพราะมันคือคนที่วางแผนล่อให้ทุกคนออกไปแล้วก็เอาเวลาเนี่ยมาหาของถูกปะงั้นเป็นไปได้ไหมว่า
ปู่อ่ะอาจจะเป็นพวกเดียวกันก็ได้นะเธอฉันเริ่มไม่ไว้ใจปู่แล้วนะเพราะว่าอะไรเขาปู่อยู่ในบ้านอ่ะนอกจากวีที่รู้ว่ามีหินนะอยู่ในกล่องแล้วมาเก็บในบ้านอ่ะก็มีปู่นั่นแหละที่รู้เพราะว่ารอบนี้มันเดินขึ้นมาชั้น3เลยไม่ได้วิ่งหาไม่ได้รื้อของไม่ได้วิ่งไปที่ห้องของเราจั่วกงแต่มาที่ห้องไอ้กดปุ่มรหัสนี้เลยมันยังไงอยู่เนาะคนร้ายมันเดินขึ้นมาเหมือนรู้เลยว่าต้องไปห้องไหนอ่ะแล้วไปถึงก็เสียบเลยทันทีแล้วก็เอาของมาแล้วรู้ว่าต้องไอ้ของเนี่ยคือหินด้วยอ่ะมันประหลาดไปปะมันประหลาดไปมันมีอะไรซัมติงผิดปกติฉะนั้นรู้สึกว่าอันนี้ต้องเป็นข้อมูลคนไหนแน่เลยคิดว่าเนี่ยระวังไว้เลยนะฮะตอนนี้กลายเป็นกลัวสุชาติกลายเป็นกลัวคนอื่นมากกว่าว่าจะเป็นเนี่ยปู่ของเราหรือเปล่าที่เป็นคนไม่โอเคเป็นคนที่วางแผนอยู่ข้างหลังต้องรอดูเพราะว่ามันมีเรื่องที่น่าสนใจอีกเยอะอย่าง EP นี้เราดูจบกันนะความน่าสนใจมันคืออะไรเราไม่รู้เรื่องหินเลยเพราะอะไรไหมหินน่ะช่วยตัวซานให้อยู่มาเป็น100 ปีก็จริงแต่เขาแบ่งครึ่งเลยกินเนาะแล้วก็ต้องผูกชะตาด้วยถึงอยู่มาเป็น100 ปีแต่ไอ้แบบว่าตอนที่เขาว่าโดนปืนยิงในอดีตแล้วเขาก็เอาหินมาวางแล้วปืนก็หลุดออกมาขนาดวิ่งเอาตัวคุณว่าที่โดนยิงมาเพื่อจะช่วยคุณว่าโดยใช้หินน่ะแสดงว่าหินน่ะมันสามารถจะรักษาคนอื่นได้ด้วยตัวมันเองอยู่แล้วหรือเปล่าโดยไม่ต้องกินเข้าไปหรือไม่ต้องทำอะไรพิเศษอะไรเงี้ยตรงเนี้ยสำหรับเรารู้สึกว่าน่าสนใจเพราะว่าเราไม่รู้ว่าตัวพลังจริงๆมันมีขอบเขตแค่ไหนมันแค่เอาหินแตะแล้วกลายเป็นพลังไหมแล้วถ้าสมมติแค่เอาหินมารักษาเนี่ยแผลเป็นนั้นมันยังอยู่แล้วแหละแต่แผลเป็นนั้นน่ะมันจะกลับมาทุรนทุรายตอนกลางคืนหรือเปล่าเพราะเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วตัวของซานไม่ได้ทุรนทุรายก่อนนั้นแม้ว่าซานจะโดนกระสุนปืนยิงมาเอาไอ้หินมาวางปุ๊บกระสุนออกไปจากตัวหลังจากนั้นเขาก็ไม่มีเรื่องเดือดร้อนใจอะไรอีกเลยเพราะฉะนั้นน่ะเราเลยรู้สึกแค่ว่าแบบตัวของพลังอ่ะมันทำถ้ามันแค่รักษาคนน่ะมันทำให้คนต้องทรมานตอนคืนหรือเปล่าเราคิดว่าไม่แต่มันรักษาได้แค่ไหนเนี่ยสิมันดูวิเศษมากๆเลยของมันดูแบบพลังเยอะเกินอ่ะเพราะฉะนั้นน่ะหมายความว่าถ้าแค่คนร้ายอ่ะเอาไอ้หินเนี้ยไปแตะตัวแล้วเขารักษาได้จริงอ่ะเขาก็ไม่จำเป็นต้องแบบเขาก็คือถ้ารักษาได้จริงเขาไม่จำเป็นต้องอยู่เป็น100 ปีเข้าใจปะมันก็โคตรง่ายเลยอ่ะคือแค่รักษาถ้าในมุมของการรักษาโรคมันคือใครๆก็อยากได้แน่นอนอ่ะก็รู้สึกว่าตรงเนี้ยคือสิ่งที่น่าสนใจว่าพลังของหินมันคืออะไรกันแน่มากกว่าคือรู้สึกว่ามันยังไม่รู้ความลับของพลังทั้งหมดอ่ะแล้วจะเก็บพลังเหล่านี้ไว้ยังไงอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าตรงนี้น่าสนใจเพราะว่าตกลงคนแล้วต้องการเอาหินไปมันแค่แตะตัวก็หายไหมหรือคุณยายเอาหินไปแตะตัวก็หายไหมมันไม่ต้องแบบว่านู่นนี่นั่นเลยหรอมันแค่นี้เลยหรอ simple อย่างนี้หรอรู้สึกว่ามันแบบมันน่าจะมีอะไรอีกเกี่ยวกับเรื่องของโรคอะนะทีนี้ก็นอกจากนี้มันก็จะมีเรื่องของการที่ว่าความน่าสงสัยความอีกอย่างหนึ่งคือตลกคือว่าเธอพี่วีเขาตลกอันนึงคือแต่ตอนนี้เขารู้แล้วนะแต่ตลกตอนที่ว่าเขาไม่แปลกใจหรอตอนที่เอาเด็กเข้าบ้านไปแล้วเขารู้สึกว่าอยู่เด็กก็ชื่อซันแล้วเด็กก็อยู่ก็เป็นผู้ใหญ่ได้คือเป็นเราแปลกใจนะเราแล้วตกลงยังไงนะตกลงมันเรื่องมันเป็นดูเป็นมหัศจรรย์เหลือเกินคือความรู้สึกคือมันน่าจะได้ประมาณนึงอะไรเงี้ยแต่เนี่ยคือแบบไม่มีความเลยดูแบบรู้สึกว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้คือไม่มีการตั้งคำถามหรือสงสัยเลยแล้วรู้สึกว่าเหรอวะเป็นอย่างนี้เหรออะไรเงี้ยตัวละครบีเป็นแบบนี้เหรอคือไม่สงสัยอะไรไม่ถามไม่อะไรเลยนะครับมีแต่ความแบบอยากรู้อยากเห็นเฉยๆแต่ไม่รู้ว่าตกลงยังไงทำไมอยู่ชื่อร้านนี้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยไม่รู้ไม่อะไรเลยนะฮะส่วนเรารู้สึกว่าตรงนี้ก็นิดนึงว่าถ้าเป็นเราคงจะเนาะอยู่ดีกลายเป็นเด็กอยู่กลายเป็นผู้ใหญ่มันควรจะคิดได้ว่ามันผิดปกติตัวนี้ก็นึงถ้าเราตัวละครมันดูแบนไปนิดนึงสำหรับเรานะคือน้องเล่นดีแต่ว่าตัวละครในบทมันดูแบนไปหน่อยมันทำให้ตัวละครรู้สึกว่าไม่รู้อะไรเลยไม่รู้จริงๆหรออย่างเงี้ยมันควรจะรู้นะฟีลลิ่งแบบนั้นมากกว่าที่อาจจะตั้งคำถามนะแต่กลายเป็นว่าเขาก็แบบเป็นแบบนั้นไปซึ่งเราว่าโดยรวมก็ EP 3 EP 4แล้วว่าสนุกนะโอเคเลยตื่นเต้นเร้าใจมากๆด้วยแล้วก็รู้สึกว่ามันทำให้เห็นอะไรชัดขึ้นมีตัวละครใหม่ๆเพิ่มเข้ามามันรู้ว่าตกลงเนี่ยผู้ร้ายจะเป็นใครผู้ร้ายเป็นคนเดียวกับอาสุชาติหรือเปล่ารู้สึกว่าคนละคนแหละมันเริ่มคิดคนละแบบแล้วตอนนี้ก็ต้องรอดูนะครับผมว่าที่เราเดาทฤษฎีกันไว้มันจะเกิดขึ้นจริงไหมว่าตกลงใครเป็นยังไงกับใครโอเคทีนี้มาพูดถึงเรื่องของ2ตัวละครบ้างนั่นคือตัวซานนะครับผมกับตัวของวีที่จริง2ตัวละครนี้มันรักกันอยู่แล้วเนาะแต่มันยังแค่ฝืนตัวเองอยู่
หกตัวเองอยู่ว่าไม่ได้รักกันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่สำหรับเรารู้สึกว่ามันมีเคมีที่ดีด้วยตัวนักแสดงเองด้วยแหละรวมถึงตัวของซานด้วยแล้วก็วีรู้สึกว่าเขาอยู่ด้วยกันอ่ะเขาเล่นออกมาแล้วมันรู้สึกว่ามันจำเป็นมันขาดกันไม่ได้มันรู้สึกว่ามันแบบอยากแบบพูดยังไงดีอ่ะความรู้สึกคือเหมือนแบบเขาเคมีมันดีเวลาเขาเข้าฉากด้วยกันหรืออะไรเข้าด้วยกันอ่ะมันทำให้ภาพออกมาแล้วมันดูเหมือนรู้สึกว่ามันดีเป็น2 เท่าพูดอย่างนี้ดีกว่าเรารู้สึกว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้หรอเฮ้ยเราเชื่อแบบฟีลอย่างนั้นซึ่งเราว่ามันทำได้ยากนะที่ทำแบบนี้แต่รู้สึกว่าเรื่องนี้ค่อนข้างจะมีเสน่ห์แล้วก็มีลีลาในการเล่าได้ดีแล้วก็จะมีความว้าวหลายๆอย่างที่เป็นพวกพลังวิเศษพลังอัศจรรย์แต่รู้สึกว่ามันทำมาเป็นสีสันให้คนอยากจะเข้ามาอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันเขาอยากให้คนเข้ามาคนดูรู้สึกว่ามันมีอะไรมากกว่าแค่เหมือนกับแบบเรื่องของพลังของหินแต่มันมีเรื่องอื่นเข้ามาประกอบด้วยแล้วว่าตรงนี้ก็คือสิ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะฮะโอเคทีนี้พูดถึงเรื่องของน้อง2 คนต้าอู่ออฟโรดเล่นดีอ่ะเล่นดีถ้าอู่เล่นเป็นแบบคนซึนได้แบบนั่นแบบซึนได้ดีมากๆเลยส่วนแบบออฟโรดนี่คือแบบเจ้าเล่ห์ดูเป็นคนเด็กแสบอ่ะดูเป็นเด็กแสบได้หรือเอาตัวรอดได้อะไรเงี้ยอยากจะหาความหวังอยากจะมีความหวังซึ่งเรารู้สึกว่าแบบมันแบบมีความคิดที่ต่างกันจริงๆอะไรเงี้ยแต่ต้องยอมรับว่าคนนึงเขาอยู่เป็น100 ปีเนาะมันจะมีความเป็นลุงมีความเป็นปู่ๆหน่อยก็จะคิดไม่เหมือนกันรวมถึงประเด็นที่เราชอบคือนอกจากนักแสดงที่เก่งแล้วรู้สึกว่าเราชอบประเด็นที่เขาเล่นเรื่องเกี่ยวกับว่าความเท่าเทียมเรื่องสมรสนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่มันเขาเมนชั่นมาเบาๆนะว่าแบบว่าผู้หญิงแต่งงานผู้ชายได้หรอหรืออะไรแบบเนี้ยหรือว่าแต่งแล้วจะเป็นยังไงสมบัติจะได้หรอถึงแต่งไปก่อนคือเรียกอันนี้เรียกว่าสินสมรสไหมอะไรเงี้ยฟีลลิ่งอะไรแบบเนี้ยส่วนเรารู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะพูดถึงเรื่องความเป็น LGBT ที่แตกต่างกันเยอะรวมถึงการให้ตัวละครตั้งคำถามว่าตกลงฉันเป็นอะไรฉันชอบอะไรด้วยนะแล้วว่าตัวนี้ก็คือสิ่งที่น่าสนใจมากๆแต่ทีนี้ก็ต้องยกประโยชน์ให้ตัวของวีนะที่รู้สึกว่าการขโมยของในจังหวะที่จนคนอื่นมาขโมยพอดีเหมือนกันก็เลยรู้สึกว่าตัวเองก็รอดไปไม่ได้เป็นคนขโมยนะคนอื่นมาขโมยก็ถือว่ารอดไปรอดไม่งั้นเดี๋ยวกลายเป็นว่าตัวของซานมาต้องเข้าใจผิดนั่นเลยว่าเฮ้ยเธอมาอยู่บ้านนี้จริงเพื่อหลอกเอาหินหรอเธอเป็นคนร้ายหรอเพราะรู้สึกว่าในกล่องที่ใส่หินน่าจะมี GPS เป็นระบบติดตามอยู่เป็นตัวล่อแหละให้มาเอาไปแล้วจะได้รู้ไปที่ไหนจะได้รู้ว่าตกลงใครเป็นอยู่เบื้องหลังเป็นแก๊งไหนกันแน่แล้วคิดว่า EP หน้าน่าจะรู้แล้วและอย่างที่ชอบคือสุดพอดูมา4 ตอนรู้สึกว่าเราชอบการดีไซน์ตัวละครของซานนะคือเขาเหมือนกับให้รู้ว่าเป็นคุณปู่ในร่างของเด็กแต่เขาก็จะเหมือนกับว่ามันให้เห็นถึงความแตกต่างของเจเนอเรชันระหว่างความคิดของคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นนี้ว่าคิดแบบไหนมองความตายเป็นเรื่องแบบไหนมันมีประโยชน์หนึ่งที่เรารู้สึกว่าชอบมากเลยที่เหมือนกับว่าแบบที่ตัวของวีถามว่าถ้าไม่ตายมันก็ดีกว่าใช่ปะถึงจะเจ็บก็ตามเขารู้เห็นว่าใช้หินแล้วมันทรมานหรือว่าเขาบอกตัวของซานก็เล่าไงว่ามันเป็นความทรมานจากการใช้หินนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่เขาพูดแต่วีก็สวนกลับมาประโยคนึงว่าแต่มันก็ดีกว่าไม่ตายใช่ปะแสดงว่าเขามองถึงความเป็นความตายเขาสึกว่าความตายคือสิ่งสำคัญของเขาในตอนนี้คือไม่อยากให้คนตายหรือคนที่รักตายขณะเดียวกันเนี่ยเราจะเห็นว่าสายตาของซานจะมีสายตาแบบว่าแกไม่เคยปวดแกไม่รู้หรอกว่าปวดทรมานแค่ไหนบางทีความทรมานไม่เรียกว่าความเจ็บปวดนะครับผมแต่จริงๆว่ะเราอาจจะอยากตายด้วยซ้ำถ้าเราไม่ต้องรอใครสักคนหนึ่งแล้วว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ตัวซานกำลังคิดอยู่ว่าที่ฉันยอมเจ็บปวดทุกคืนเสมือนคนตายเสมือนคนทรมานเนี่ยก็เพราะว่าฉันต้องการรอใครสักคนหนึ่งไงเพื่อจะเจอเขาคนนั้นนั่นแหละมันคือความที่มองเห็นเรื่องแบบมันเห็นว่าจริงๆแล้วถ้าเป็นฉันก็อยากตายฉันไม่ได้อยากอยู่ตรงนี้หรอกฉันไม่ได้อยากจะรอแบบนี้หรอกฉันไม่อยากจะทรมานแบบนี้หรอกแต่ฉันแค่รอคนนั้นให้มาถึงในจังหวะที่เหมาะสมก็พออะไรเงี้ยพอมันเป็นแบบนี้ทำให้เห็นเรื่องทำให้มุมมองของ2 ตัวละครมันคนละแบบกันไปเลยคนนึงมองแบบนึงคนนึงมองถึงเรื่องแบบว่าความเป็นไปไม่ได้ของความเป็นชายอะไรเงี้ยกลัวจะไปเกรงใจเขาจะคิดเหมือนเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาจะอึดอัดไหมจริงๆตัววีเขาไม่ได้อึดอัดอยู่แล้วแต่เขาแค่ไม่ถามไงรวมถึงแบบมุมมองของความเป็นความตายที่แตกต่างกันโดยที่ตัวของวีเองก็ยังไม่เคยเจอบทเรียนว่าจริงๆแล้วยายเขาพูดไว้แต่แรกแล้วว่ายายขอตายดีกว่าอย่าเอาตัวเรามาเป็นภาระอย่าเอาเพราะฉะนั้นเป็นเราเป็นยายเราคงอยากตายแล้วรู้สึกว่าเราไม่อยากเป็นภาระให้กับหลานเนาะแต่ในมุมของหลานผมว่าเขาอยู่กับเขามาตลอดเขาไม่อยากให้เป็นไรหรอกเขาอยากจะยื้อให้มากที่สุดมันคือการเปรียบเทียบว่าเนี่ยคนมันคิดไม่เหมือนกันแหละยายคิดมุมหนึ่งพร้อมตายพอเขาปลงกับชีวิตแล้วแต่คนนึงคิดว่าอย่าเพิ่งตายอยู่เป็นขวัญกำลังใจให้ฉันก่อนงั้นสุดท้ายจริงๆแล้วมันกลายเป็นว่า
ที่คุณพยายามจะทำให้ยายไม่ตายมันคือความเห็นแก่ตัวรูปแบบหนึ่งนะมันคือความมันดูเหมือนจะเป็นความห่วงอยากให้ยายหายแต่จริงๆแล้วมันอาจจะรู้สึกว่าฉันเป็นคนที่ต้องการให้มีใครสักคนอยู่ข้างๆเราในเวลาที่เราลำบากก็ได้เพราะฉะนั้นหนึ่งในนั้นมันก็เลยเป็นแบบนี้รู้สึกว่าอันนี้คือสิ่งที่เขาทำออกมาแล้วรู้สึกว่าเขาออกมาแล้วมันมีดีเทลบางอย่างอยู่เราต้องจับให้ได้ตัวซีรีส์มันไม่ได้บอกตรงๆหรอกแต่รู้สึกว่ามันเห็นอยู่การตั้งคำถามของตัวละครว่าเดี๋ยวเขาต้องมีบทเรียนของเขาแหละว่าจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นยังไงว่าตัวของวีเองเนี่ยเมื่อเขารู้ว่าเอาศิลาไปช่วยยายได้อ่ะมันจะมีผลข้างเคียงยังไงมันจะดีจริงๆหรือเปล่าเรายังไม่รู้เลยแล้วมันต้องสวดคาถาหรือเปล่าถึงจะช่วยได้ก็ยังไม่รู้จริงๆเรารู้เรื่องของหินน้อยมากนะฮะเรารู้จักแค่เหมือนกับที่เราเห็นซึ่งเรื่องมันไม่เล่าเราคิดว่าตอนเล่ามันน่าจะว้าวมากๆแล้วการที่มาเจอครั้งนี้มันคือบททดสอบใหม่มันเหมือนให้เริ่มจากศูนย์นั่นแหละเริ่มจีบใหม่เริ่มรู้จักใหม่เริ่มคุยใหม่อะไรเงี้ยแล้วตัวละครในยุคนั้นอย่างปอนก็กลับมาด้วยเป็นคุณหมอเพราะฉะนั้นมันคือว่ามันความเป็นแบบที่มันเคยเกิดมาแล้วมันก็จะกลับมาให้เหมือนกับว่าอาจจะเป็นคนละทางกันหรือคนละเวกันเช่นชาติที่แล้วตัวของซานลำบากชาตินี้ก็มาเป็นวีที่ลำบากแล้วซานจะดูแลวีหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยสำหรับเรารู้สึกว่าตรงนี้คือสิ่งที่แบบเราว่ามันน่าจะมีลูกเล่นอะไรอีกเยอะเลยอะที่เราจะได้เห็นจากซีรีส์เรื่องนี้เราว่ามันมีตรงหลายอย่างเลยที่รู้สึกว่าทำให้เราคิดว่ามันเอามาเล่นได้อีกมันดึงอะไรออกมาได้อีกเยอะแล้วก็มันทำให้ซับซ้อนก็ได้ทำให้สนุกก็ได้ทำให้ลุ้นก็ได้รู้สึกว่าตรงนี้คือแบบเจ๋งนะเพราะฉะนั้นรู้สึกว่าเจ้าแม่หนีหวาคือส่งบททดสอบมาแค่นั้นเองมันเป็นบททดสอบต้องผ่านไปให้ได้ฝ่าเรื่องแรกคือฝ่าเรื่องจิตใจยอมรับก่อนว่าเขาต้องเป็นคู่เราจะมาในสภาพไหนก็ได้ในเมื่อเราสัญญาไปแล้วเราก็ต้องคู่กันถูกปะแต่ก็ฝ่าฟันมาในเรื่องของการที่เราทดสอบตัวเองมันเล่นกับความรู้สึกของเราให้เราตัดสินใจเองว่าเราจะยังไงรวมถึงมันเหมือนกับว่าท่านเทพส่งมาเพื่อให้ได้เรียนรู้ว่าก่อนจะรักกันมันทรมานหรือมันต้องเตรียมตัวแค่ไหนมันต้องศึกษาแค่ไหนมันต้องยอมกันและกันแค่ไหนก็รอติดตามแล้วกันครับผม EP ต่อไปรู้สึกว่าคนเขียนเรื่องเขียนเก่งแซ่บดีชอบมีอะไรให้เล่นอยู่แล้วแทรกความเป็นวายนั่นหลังๆมาได้เต็มเปี่ยมมากคือมันไม่ได้เป็นแบบฉากออกมาแต่ละฉากคือดีอยากจดจำอยากดูอีกอย่างเงี้ยน่ารักโอเคก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมพี่แฮมว่าในการพูดคุยกันเรื่อง EP 3 EP 4เนาะก็คิดว่าทุกคนคงแบบว่ารอไปดูเต็มๆกันอีกรอบก็ได้ส่วนสัปดาห์หน้าพี่แฮมมีไปผ่าตัดหัวไหล่นะฮะเป็นผ่าตัดใหญ่เลยเพราะฉะนั้นพี่แฮมจะไม่ได้มารีแคปในสัปดาห์หน้านะครับผมเพราะว่าวันพุธได้อยู่แต่กำลังคิดอยู่ว่าจะทำ1 ตอนหรือว่าจะรวบ2 ตอนเหมือนเดิมอย่างเงี้ยถ้า1 ตอนเนี่ยวันพุธอาจจะลงได้วันพฤหัสแต่วันพฤหัสเนี่ยคงจะลงยังไม่ได้คงต้องรอไปอีกถามความเห็นแล้วกันว่าอยากให้แยกตอนหรือยังไงนะฮะหรือว่าอยากให้รวบถ้ารวบเนี่ยต้องรอวันอาทิตย์วันจันทร์ถัดไปเลยถึงจะได้ดูกันนะฮะอีกอย่างนึงที่อยากรู้คืออยากรู้เรื่องของเจ้าแม่นีหวาคือเราไม่เห็นว่ามีศาลของท่านอยู่ในเมืองไทยนะเห็นอยู่ที่เมืองจีนเลยไหมถ้าใครมีหรือใครแบบใครรู้สึกว่านี่คือใช่อย่างเงี้ยก็รอมาคอมเมนต์บอกนะครับว่าเจอที่ไหนเจอเจ้าแม่ที่ไหนเจออยู่วัดไหนอะไรเงี้ยอยากรู้เหมือนกันโอเคก็ประมาณนี้ครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามได้ทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าบ๊ายบาย